ก็วันนี้นะครับทุกคนวันนี้ก็คือพีทจะมาเล่าว่าพีทไปจองคอนโดมาก็เลยอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับว่ากระบวนการขั้นตอนว่ามันจะเป็นยังไงรวมถึงเหตุผลในการเลือกโครงการนี้ทำเลนี้นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นติดตามกันเลยครับก็เลยเหมือนตกเป็นเหยื่อกับเขาด้วยเหมือนกันก็เลยใช่เป็นเหยื่อการตลาดเป็นเหยื่อการตลาดหนึ่งวิยาบ้านนี้ก็หนักหน่วงอยู่วันเนาะใช่ อย่างที่บอกไปนะครับก็พีทก็จะมาเล่าเกี่ยวกับการจองคอนโดขั้นตอนต่างๆในการจองคอนโดการทำสัญญาการเลือกทำเลอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังนะครับเพราะว่าพีทเองก็มองดูคอนโดอยู่เนาะแล้วก็มันเป็นจังหวะเวลาที่เรียกได้ว่ามันมีคอนโดที่เกิดขึ้นหลายๆโครงการอยู่เหมือนกันแล้วก็ด้วยความที่มันเกิดสถานการณ์โควิดอย่างนี้ด้วยมันก็จะมีโปรโมชั่นจากคอนโดเยอะแยะมากมายแล้วก็มันก็จะมีข้อดีกับคนซื้อแหละเพราะว่าเขาก็จะออกโปรมาเพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับคนได้แบบได้สนใจได้ซื้อหาใช่ไหมเพราะมันจะมีคนส่วนหนึ่งที่อาจจะมีผลกระทบหรือมีความกังวลว่าอยากจะเก็บเงินไว้เพราะในช่วงสถานการณ์โควิดอะไรมันก็แบบไม่แน่นอนใช่ไหมเขาก็เลยออกโปรโมชั่นมาเยอะแยะมากมายก็เลยเหมือนตกเป็นเหยื่อกับเขาด้วยเหมือนกันก็เลยใช่เป็นเหยื่อการตลาดเป็นเหยื่อการตลาดหนึ่งก็เลยเลือกแบบมองหาคอนโดที่น่าสนใจและทำเลที่ลงตัวมีศักยภาพในอนาคตเพราะว่าพีทก็มองว่าอาจจะอยู่อาศัยเองด้วยแล้วก็เหมือนเป็นการลงทุนในอนาคตด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับต้องมาเล่าสู่กันฟังก่อนนะครับว่าทำไมอยู่ดีๆถึงอยากซื้อคอนโดขึ้นมาอะไรเงี้ยหนึ่งเลยก็คือเหตุผลจากตัวเองพี่มองว่าคอนโดมันก็เป็นทรัพย์สินอย่างหนึ่งที่เราสามารถจะลงทุนแล้วก็มันก็สามารถมีกำไรในอนาคตได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นช่วงจังหวะที่เราก็สามารถจ่ายได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเหมือนแบบถ้าเราจัดการบริหารการเงินแล้วก็อาจจะมองหาที่แบบอาจจะพอลงทุนได้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งคอนโดที่พีทมองหาเนี่ยก็คือเป็นคอนโดลักษณะพรีเซลเพราะว่าณตอนนี้เราก็ยังแบบมีหนี้สินจากการอาจจะแบบสิ่งของการผ่อนสิ่งของอื่นๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่ได้รีบที่จะอยู่อาศัยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเลือกมองคอนโดพรีเซลซะเป็นส่วนใหญ่เนาะแล้วก็เหตุผลอื่นๆเลยก็คืออย่างที่บอกว่าโครงการณตอนเนี้ยมันก็จะมีโปรโมชั่นมาเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นทั้งพรีเซลก็ดีหรือว่าสร้างเสร็จพร้อมอยู่มันก็จะมีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเนาะเราก็มองหาโปรโมชั่นด้วยไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นพวกแบบอยู่ฟรีอะไรอย่างนี้เป็นต้นปี2 ปีแรกหรือไม่ก็แถมเฟอร์นิเจอร์ครบเซตหรือไม่ก็แถมโทรศัพท์แถมรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเยอะแยะมากมายเนาะแล้วก็บางโครงการก็จะมีส่วนลดด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นเรื่องดีสำหรับลูกค้าหรือว่าคนที่แบบกำลังมองหาคอนโดอยู่ด้วยแหละโดยแง่ดีของคอนโดพรีเซลเนี่ยก็คือต้องบอกว่าจุดเด่นของมันเลยก็คือคอนโดพรีเซลมันก็จะมีราคาที่ต่ำกว่าคอนโดสร้างเสร็จพร้อมอยู่อาจจะมีบางโครงการเหมือนกันที่คอนโดสร้างเสร็จพร้อมอยู่อาจจะราคาต่ำกว่าพรีเซลนะณตอนนี้คือมันมีโปรโมชั่นมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นคอนโดสร้างเสร็จพร้อมอยู่ก็ตามนะหลายเจ้าเขาก็เลยแข่งกันใช่หลายเจ้าเขาเลยแข่งกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องบอกส่วนใหญ่มันก็จะมีราคาที่ถูกกว่านั่นแหละเราก็เลยเลือกซื้อพรีเซลเพราะเหตุผลนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่มันก็จะมีข้อเสียเหมือนกันข้อเสียเลยก็คือไม่เห็นรูปแบบห้องใช่ตึกด้วยใช่ไม่เห็นตึกไม่เห็นภายในห้องไม่เห็นวัสดุที่เขาแบบก่อสร้างจริงขึ้นมาว่ามันจะเป็นวัสดุตามสเปคที่เขาระบุมาไหมแต่มันก็จะมีข้อยืนยันได้ว่าก็คือในสัญญานั่นแหละในสัญญาเขาก็จะระบุสเปควัสดุเอาไว้เราจะได้ประมาณยี่ห้อนี้นะรูปแบบนี้นะแต่ถ้าไม่ได้จริงๆเขาก็จะเขียนไว้ว่าได้ยี่ห้อนี้หรือว่าเทียบเท่าก็คือเราก็ควรอ่านสัญญาให้เรียบร้อยใช่ถ้าไหนที่มันไม่ตรงตามในสัญญาเราก็สามารถแย้งได้มันก็จะเป็นข้อเสียเหมือนกันแต่ก็จะมีตัวสัญญาที่คอยซัพพอร์ตไว้อยู่แหละหลักๆเลยก็คือถูกกว่าจากที่เราพูดว่าทำไมพี่ถึงเลือกซื้อคอนโดเลยเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทั้งสถานการณ์ทั้งโปรโมชั่นต่างๆมันมีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีโครงการเกิดขึ้นเยอะมากในพาร์ทต่อมาเนี่ยก็จะมาพูดถึงว่าทำไมถึงเลือกทำเลนี้ต้องบอกก่อนว่าพีทเลือกจองคอนโดย่านรามคำแหงย่านรามคำแหงเนี่ยก็จะเป็นย่านหนึ่งที่เขาเรียกว่ามีศักยภาพอยู่เหมือนกันทั้งถนนหนทางในการเดินทางสะดวกเข้าเมืองได้ง่ายอย่างเช่นจะไปเพชรบุรีจะไปพระราม9หรือว่าออกไปสุขุมวิทก็ง่ายแต่พีทไม่ได้มองประเด็นเรื่องถนนเรื่องการเดินทางด้วยรถยนต์เลยเพราะว่าขับรถไม่เป็น
ก็จะมองในเรื่องของการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าเป็นหลักโครงการนี้อยู่ตรงข้ามมอรามคำแหงเลยแล้วก็อย่างที่บอกมันมีศักยภาพอะอย่างเรื่องรถไฟฟ้าเราก็จะมองรถไฟฟ้าเป็นหลักใช่ปะเพราะรถไฟฟ้าเนี่ยมันยังสร้างไม่เสร็จหรอกแต่มันก็จะเปิดให้ใช้บริการเร็วๆนี้เนาะซึ่งแน่นอนว่าด้วยราคาที่ตอนนี้ยังไม่สูงมากแต่เมื่อรถไฟฟ้าเปิดใช้อะราคาก็จะอัพขึ้นมาอีกมากเลยนะครับอันนี้ในแง่ของการลงทุนเนาะด้วยความอุดมสมบูรณ์พีทมองว่าตรงบริเวณนั้นอ่ะมันก็จะมีพวกร้านอาหารร้านค้าต่างๆตลาดก็จะมีอยู่แหละแล้วก็เป็นย่านที่มีแบบเป็นย่านชุมชนอ่ะก็จะแบบนักศึกษาต่างๆหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็จะอยู่บริเวณนั้นสิ่งอำนวยความสะดวกครบเลยแล้วก็อย่างที่บอกรถไฟฟ้าเนี่ยที่จำได้ก็คือประมาณ4สถานีเนี่ยก็เข้าเมืองแล้วก็คือจะไปเชื่อมอินเตอร์เชนกับMRT ศูนย์วัฒนธรรมเลยต่อไปทิศนึงเนี่ยก็จะถึงพระราม 9แล้วแล้วก็ต้องบอกว่าสายสีส้มเนี่ยเป็นสายสีส้มตะวันออกที่มันกำลังก่อสร้างแล้วจะเปิดใช้บริการเร็วๆนี้ใช่ปะใกล้จะเสร็จแล้วล่ะแล้วมันก็จะมีอีกสายหนึ่งก็คือสายสีส้มตะวันตกก็คือมันจะเชื่อมกับตะวันออกนั่นแหละซึ่งพี่มองว่าไอ้เส้นเนี้ยสายสีส้มทั้งเส้นเนี่ยมันผ่านกลางเมืองเลยมันก็จะเป็นแบบจุดเด็ดจุดน่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าสายสีส้มตะวันตกเนี่ยมันก็จะผ่านพวกแบบสนามหลวงราชเทวีแล้วก็ศิริราชอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบเส้นที่ผ่านกลางเมืองแน่นอนว่าถ้ามันแบบเส้นรถไฟฟ้าที่มันเต็มลูปจริงๆอ่ะคอนโดที่ใกล้รถไฟฟ้าด้วยอ่ะมันก็จะแบบราคาก็จะดับเบิลขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งก็อย่างที่บอกพิทมองถึงเรื่องของการลงทุนด้วยก็แบบก็จะมองในระยะยาวนิดนึงครับโดยรวมอ่ะภาพรวมอ่ะก็คือมันไม่ว่าจะเป็นความอุดมสมบูรณ์การเดินทางต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีศักยภาพแต่หลักๆเลยเนี่ยก็คือการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าจึงเป็นตัวสุดท้ายในการตัดสินใจในการเลือกโครงการนี้ช่วงที่3ก็ทั้งหมดทั้งมวลที่ผ่านมามันเกิดจากเราอ่ะมีความคิดอยู่ในหัวแล้วเราเริ่มแบบวิเคราะห์ทีละขั้นไปเรื่อยๆขั้นต่อไปเนี่ยก็คือจะเป็นการลงมือจองและที่ผ่านมาก็คือเป็นตัวตัดสินใจเรียบร้อยแล้วใช่เป็นตัวแบบใช่เป็นตัวแบบบนในหัวความคิดเราว่าทำไมถึงเลือกซื้อคอนโดทำไมถึงเลือกทำเลอะไรอย่างเงี้ยต่อไปพอเราตัดสินใจได้แล้วใช่ปะมันก็จะมีขั้นตอนต่างๆที่เราต้องไปจองไปทำสัญญาอันนี้เราก็จะมาระบุมาพูดคุยมาให้ความรู้ในรายละเอียดแหละว่ามันจะมีลำดับขั้นตอนยังไงบ้างช่วงที่3นะครับก็จะเป็นการดำเนินการเนาะว่าเราเนี่ยมีขั้นตอนในการจองการทำสัญญายังไงบ้างนะครับเพราะว่าด้วยโครงการที่เป็นลักษณะคอนโดพรีเซลอย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องทำการจองก่อนนะครับแต่การจองของพีเนี่ยก็คือก่อนที่จะบอกการจองปุ๊บมันมีวิธีการที่สนใจโครงการนี้แหละแต่ก็ยังไม่ได้เต็ม 100% นะตอนนั้นนะเล่าให้ฟังก่อนก็คือยังไม่ได้ 100% แต่ก็ประมาณ 80% แล้วล่ะพี่ก็เลยแบบลงทะเบียนบนเว็บไซต์ไปว่าสนใจนะแล้วเขาก็ทางเซลล์โครงการเนี่ยก็ติดต่อกลับมาพอติดต่อคุยกันสักพักทางเซลล์ก็จะให้ข้อมูลรายละเอียดของโครงการเป็นปกติแหละไม่ว่าจะเป็นโครงการอยู่ไหนข้อดียังไงบ้างแล้วก็จริงๆแล้วเราก็รู้แหละเพราะเราก็ศึกษามาส่วนหนึ่งแล้วใช่ไหมแต่ก็ไม่เป็นไรก็ให้เซลล์เขาส่งมาเพราะเขาก็อยากจะส่งรายละเอียดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับตามหน้าที่เขาแหละใช่เขาก็ทำตามหน้าที่ใช่ซึ่งเราก็จะถามแหละว่ามันมีห้องไหนบ้างเพราะจริงๆแล้วเนี่ยโครงการเนี้ยมันก็จะมีอยู่หลายไทป์หลายเลเยอร์เหมือนกันซึ่งเราอย่างแรกเราก็ต้องถามราคาก่อนเนาะว่าราคาแต่ละไทป์แต่ละขนาดแต่ละพื้นที่มันมีราคาเท่าไหร่บ้างอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้คำนวณงบประมาณของเราถูกเนาะบวกกับเงินเดือนเราก็ได้แบบสอดคล้องกันอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งพี่มองว่าไซส์23มันจะมีไซส์23กับ29ที่เรามองดูไว้เนี่ยครับทางเซลล์โครงการเนี่ยก็เสนอมาทั้ง2แบบราคาทั้ง2layout เลยทั้งไซส์23ตารางเมตรกับ29ตารางเมตรซึ่งเราก็ตัดสินใจ23ตารางเมตรไปแล้วล่ะเราก็ด้วยความที่อย่างที่บอกว่าเราลังเล 80% เนาะเราก็ยังไม่ตัดสินใจซะทีเดียวนะคือพีทก็ไปลงทะเบียนกับโครงการอื่นๆด้วยเพื่ออยากจะสอบถามข้อมูลกับเขาว่ามันจะมีอะไรพิเศษไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบราคาโปรโมชั่นอะไรเงี้ยพอเราตัดสินใจในย่านนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องแบบมาเปรียบเทียบโครงการใช่เปรียบเทียบโครงการในย่านอีกทีนึงใช่ขนาดห้องก็มีส่วนราคาเท่ากันแต่ขนาดห้องใหญ่กว่าสักแบบ1ตารางเมตรก็ใช่ใช่เราก็รู้สึกดีแล้วใช่ไหมมันก็ได้พื้นที่มาใช่ได้พื้นที่มาใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เราก็อีก 20% นั้นอ่ะเราก็เรามาเปรียบเทียบกับโครงการอื่นๆซิซึ่งโครงการมันจะมีโครงการอื่นที่เขาอ่ะใกล้จุดขึ้นลงเหมือนกันโดยที่แบบเราไครทีเรียเราติ๊กไว้แล้วว่ามันต้องยังไงบ้างใช่ไหมก็จะมีโครงการที่ใกล้จุดขึ้นลงเหมือนกันแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเหมือนเป็นการย้ำอีกรอบหนึ่งว่าเราจะตัดสินใจโครงการนี้ 100% นั่นก็คือ Facility กับ Layout ห้องด้วยความที่ Facility ของคอนโดเนี้ยคือมันจะมีแบบSky Facility อะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบมีในโครงการด้วยส่วนโครงการอื่นอาจจะแบบไม่ได้เป็น Sky Facility ขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งแล้วก็ตัดสินใจเนาะแล้วก็ Layout ที่ตอบโจทย์กับเราเดี๋ยวเรื่อง Layout เนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดอีกทีนึงในช่วงถัดไปนะครับเราก็ตัดสินใจเรียบร้อยกลับมาคุยกับเซลล์อีกครั้งหนึ่งว่าราคาเป็นยังไงเราสนใจ23นะทางเซลล์ก็ส่งราคามาแล้วเราก็เหมือนเป็นช่วงเวลาที่คิดอยู่นานอะเราก็แบบไม่ได้ตัดสินใจสักทีเดียวนะเหมือนวนไปอีกรอบหนึ่งว่าทำเลนี้ไว้มันเหมือนเป็นแบบว่าวนแบบทบทวนอะเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาจองอะครับต้องบอกก่อนว่าจองคอนโดไปปุ๊บน่ะส่วนใหญ่เงินจองอะจะคืนไม่ได้เราก็ต้องคิดหน้าคิดหลังนิดนึงด้วยการยื้ออยู่นานอะไรอย่างเงี้ยทางเราก็สอบถามข้อมูลเซลล์ไปอย่างนึงทางเซลล์ก็ตอบกลับมาแล้วก็มีการที่แบบว่ามันเป็นทริคของเซลล์อยู่แล้วอะที่เรารู้ก็ได้ก็คือเขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวมีคนมาดูห้องนี้เหมือนกันนะคะอะไรอย่างเงี้ยเพราะห้องนี้มันเป็นราคาพิเศษอะเดี๋ยวมีคนจองนะคะถ้าจองแล้วก็จะหลุดไปเลยนะคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบไม่เป็นไรถ้าคือในฝั่งของเรานะถ้าแบบถ้าเขาจะคนอื่นจะได้ไปเนี่ยหลุดไปก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้รีบใช่เราก็ไม่ได้รีบอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยจนสุดท้ายทางเซลล์เขาเสนอห้อง29 ตารางเมตรมาซึ่งเป็นห้องที่หลุดจองจากคนเก่าแล้วก็มันก็ได้ราคาโปรโมชั่นด้วยก็คือลดราคาอีก 300,000 ซึ่งราคาพอคำนวณแล้วลด 300,000 แล้วก็จะเทียบเท่ากับห้อง23เลยได้เป็นห้อง29แต่ต้องบอกว่าห้อง23มันจะอยู่ชั้นประมาณ12หรือ14จำไม่ได้ชั้นต่ำลงมาใช่แต่ห้อง29ก็คือจะชั้น9จะต่ำลงมาแรงมาด้วยขนาดห้องที่ใหญ่ใช่พูดถูกมีพูดถูกจะชอบใช่อย่างละ23เหมือนเดิมแต่ว่าชั้นสูงของวิวอะไรอย่างงี้แต่ว่าใช่ถ้าเป็นผมเองผมก็คงเลือก29ชั้นต่ำเนี่ยเพราะว่าถ้าจะมองวิวจริงผมคงไปใช้ส่วนกลางใช่คิดเหมือนกันเลยเพราะจริงๆแล้วถ้าโครงการมันมี Sky Facility เราไม่ต้องจำเป็นรู้สึกว่ามองจากห้องอาจจะไม่ได้สวยเท่าแบบไปใช้ส่วนกลางใช่เราเลยไม่ซีเรียสว่าตำแหน่งห้องมันจะอยู่ล่างหรืออยู่บนเพราะว่าเราใช้บริการชั้น Facility อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ด้วยราคาที่คือมันประมาณ2.3 ล้านคือ23ตอนนั้นนะประมาณ2.3 ล้านแล้วก็29คือ2.6 ล้านโดยประมาณนะส่วนลดอีก 300,000 ก็คือใช่ราคาเท่ากันเลยแล้วก็ห้องที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็เลเยอร์ที่มันเป็นสัดส่วนมากขึ้นคือห้อง23ต้องบอกว่ามันแบบเหมือนคล้ายๆสตูดิโอที่มันจะไม่ได้กั้นระหว่างห้องนั่งเล่นกับห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ห้อง29มันก็จะกั้นเป็นสัดส่วนเดี๋ยวเลเยอร์ยังไงเดี๋ยวพูดต่ออีกทีในช่วงหน้านะครับก็อย่างที่บอกว่า Facility มันได้เปรียบกับคอนโดที่เราเปรียบเทียบกัน1แล้วก็เลยเอาห้องเนี่ยเราก็29เราก็ชอบเราก็เลยตัดสินใจจองเลยซึ่งจองนะตอนนั้นมันมีโปรโมชั่นจองด้วยนะก็คือจอง999 บาทก็คือจองก็ไม่ได้แพงมากถ้าเราไม่เอาจริงๆก็เสีย1,000ไปเราก็โอเคก็ได้ก็จองไปแล้วก็ได้ห้องนั้นมานะครับซึ่งต้องบอกว่าการจองของเราเรายังไม่ได้ไปดูโครงการเลยนะเราก็จะดูแบบผ่านออนไลน์ลงผ่านใช่ผ่านออนไลน์ผ่านไลน์นี่แหละก็คือโอนตังไปปกติขอย้อนกลับไปนิดนึงเนาะเวลาเราดูรีวิวเราก็จะดู YouTube ต่างๆก็คือไม่ได้ไปดูทำเลจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะดูรีวิวจากคอนโดนิวนี่แหละที่เราเคยไปรีวิวมาแล้วเป็นสิ่งในการช่วยตัดสินใจอย่างหนึ่งใช่ซึ่งมันมีผลมากเพราะว่าเราก็จะได้เห็นสเปคเราได้ไม่ต้องเสียไปเสียเวลาใช่แล้วตอนนั้นนะช่วงนั้นที่จองมันเป็นช่วงที่แบบโควิดด้วยไงมันก็เลยแบบอาจจะแบบไม่สะดวกต้องจองก่อนอาจจะเข้าโครงการไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับทางการเขาก็จะมีแบบมาตรการนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับเราทำการจองเสร็จเรียบร้อยแล้วอีกประมาณ 7-10 วันก็คือต้องทำสัญญาอันนี้มันก็จะเป็นทริคอย่างหนึ่งว่าสำหรับคนที่ทำงานประจำอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องกะเวลาให้ดีๆอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้าเราจองวันที่23วันที่30ก็เป็นการทำสัญญาถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะแผนเรื่องการเงินนิดนึงนะครับถ้าเราจองในกลางเดือนแล้วก็ต้องทำสัญญากลางเดือนมันก็อาจจะเรื่องติดขัดเรื่องการเงินเดือนยังไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยก็แผนเรื่องของการเงินนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องการจองนะครับต่อไปก็รอเวลา
อีก7วันที่จะไปทำสัญญากัน Several days later. ตะกี้เป็นเรื่องของการจองไปแล้วใช่ไหมครับก็คอนโดพรีเซลอ่ะก็กระบวนการก็จะไม่มีอะไรมากก็คือจองปุ๊บต่อไปก็ทำสัญญาเนาะอย่างที่บอก 7-10 วันก็ทำสัญญานะครับแต่บางโครงการก็จะประมาณ15 วันนะก็ถามเซลล์ให้ดีนะครับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการผ่อนดาวน์และไปเรื่อยๆแล้วก็แล้วแต่ทางโครงการก็จะระบุครับว่า18 เดือนหรือว่า20 เดือนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอจองเสร็จแล้วก็อีก7 วันเราไปทำสัญญาใช่ไหมทีเนี้ยการทำสัญญาครับก็ต้องไปที่สำนักงานขายและเราก็ต้องไปดูสัญญาแล้วก็สำคัญมากๆเลยนะเราต้องไปอ่านสัญญาให้ดีครับว่ามันจะมีระบุอะไรบ้างตรงตามที่เซลล์เขาได้บอกกับเรามาไหมมีส่วนลดไหมมีของแถมตามที่เซลล์ระบุไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ในส่วนของเอกสารที่ให้มาไม่ว่าจะเป็นพวกเอกสารแปลนห้องต่างๆสัญญาซื้อขายการจ่ายเงินอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งทางเซลล์ได้บอกมาว่าเงินที่ทำสัญญาครับกับโครงการนี้เนาะที่พี่จ่ายไปก็คือเงินทำสัญญา 20,000 บาทและทางเซลล์ก็จะระบุมาอีกว่าต้องผ่อนดาวกี่งวดแล้วก็มีงวดบอลลูนไหมซึ่งโครงการนี้นะครับก็คือจะผ่อนดาว18 งวดแล้วก็เป็นงวดบอลลูน4 งวดผ่อนปกติเนี่ยก็คือจะ3,900 บาทแต่งวดบอลลูนเนี่ยก็จะประมาณไม่ประมาณหรอกก็คือ 20,000 บาท4 เดือนก็เขาก็จะระบุไปว่ามันจะเว้นยังไงอันนี้ก็เดี๋ยวตอนที่เพื่อนๆอาจจะไปแบบจองไปซื้อก็สอบถามเซลล์อีกทีหนึ่งเนาะในเรื่องของการทำสัญญาก็ดูสัญญาให้เรียบร้อยนะคะว่าอย่างที่บอกว่ามันจะมีแบบส่วนลดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งสำคัญเหมือนกันนะก็คือพีทถามกับเซลล์ไปว่าเราผ่อนดาวเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยครับสมมติว่าถ้าไปกู้ธนาคารไม่ผ่านทางโครงการเนี่ยจะคืนเงินดาวให้ไหมก็อาจจะถามเขาให้เรียบร้อยแต่ซึ่งทางโครงการบอกกับพีทว่าอาจจะคืนไม่ได้นะคะแต่ทางโครงการเนี่ยก็จะเปลี่ยนห้องให้หาห้องที่ถูกกว่านี้ให้อะไรอย่างเงี้ยด้วยเงื่อนไขเนี้ยเราก็ไม่ได้ติดอะไรซึ่งจริงๆแล้วเราแค่อยากถามเฉยๆว่าเขาจะแบบมีรีแอคกลับมายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับพอเราไปดูสัญญาและทางโครงการเนี่ยก็จะให้ใบจองเราใบจองที่ตั้งแต่เราเซ็นตั้งแต่จองอันแรกครับมันก็จะเป็นสัญญาใบจองก็คือให้กับเรามาแล้วก็ตัวสัญญาการทำสัญญาจะซื้อจะขายก็ให้เรามาอีกฉบับหนึ่งเนาะเราก็อ่านทั้งหมดแล้วก็เซ็นให้เรียบร้อยนะครับซึ่งตรงนี้เราก็สามารถเข้าไปดูห้องตัวอย่างได้แต่ตอนนั้นที่พีทเข้าไปเซ็นสัญญาจะซื้อจะขายคือห้องตัวอย่างมันปรับปรุงอยู่ ก็เลยไม่ได้ไปดูว่ามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเข้าไปดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยครับด้วยรายละเอียดเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่พีทตัดสินใจซื้อโครงการนี้เพราะว่าเราทำสัญญาเสร็จเนี่ยไม่ได้ผ่อนดาวเลยทางเซลล์บอกว่าจะผ่อนดาวอีกทีเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้ามันก็จะมีระยะแกปเวลาที่แบบเราสามารถจัดการเรื่องเงินได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะผ่อนดาวอีกทีปีหน้าเดือนกุมภาพันธ์มันก็จะแบบก็ดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีที่ตัดสินใจได้โครงการนี้ดีในการเรื่องเงินให้เรียบร้อยใช่ใช่ใช่ เขาระบุมาว่าผ่อนดาว19 งวด19 งวดเนี้ยงวด1ถึงงวดที่4ไม่ต้องผ่อนก็จะเป็นอย่างที่บอกว่าผ่อนอีกทีกุมภาใช่ป่ะกุมภาเนี่ยก็จะเป็นงวดที่5เราก็จะผ่อนงวดที่5ไปจนถึงเมษางวดที่19ก็คือเมษาปี66 2566 เนาะซึ่งมันก็จะระบุไว้ว่างวดที่5เนี่ยก็จะเป็นบอลลูนแล้วก็จะบอลลูนอีกทีนึงกันยาปี65ก็คือปีหน้าแล้วก็งวดบอลลูนอีกทีนึงก็คือ25ปี66แล้วก็เมษาปี66ก็คือจะเป็นบอลลูน4 งวดเนาะสมมุติว่าถ้าเราคำนวณนะครับเราก็จะคำนวณทั้งหมดแล้วก็นำอาหารเดือนที่ผ่อนเนาะเราก็จะได้รู้ว่าในแต่ละเดือนจริงๆแล้วเราต้องผ่อนเท่าไหร่เพราะจริงๆแล้วเราไม่ได้ผ่อน3,900 หรอกถ้าเราเฉลี่ยออกมาแล้วนะมันก็จะคิดเร็วๆให้ดูเลยเนี่ยเราก็จะผ่อนดาวทั้งหมด 122,900 บาทถ้าเรามาหาร15ก็จะเท่ากับเดือนละ 8,000 กว่าบาทซึ่งเราก็จริงๆเราก็สามารถเก็บเงินตั้งแต่ตอนนี้ได้เลยอันนี้ก็ต้องลองคำนวณนะครับว่าเฉลี่ยออกมาแล้วในแต่ละเดือนเนี่ยเราสามารถผ่อนได้ไหมเพราะว่าจริงๆใช่ไหวไหมถ้าไหวก็โอเคเราก็ต้องคำนวณก่อนเนาะประมาณนี้ครับนี่ก็จะเป็น
สัญญาที่ได้มานะครับแล้วก็จะมีใบจองแล้วก็ทางโครงการก็จะให้รายละเอียดกับเรามาด้วยเนาะว่านู่นนี่นั่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเผื่อเราไม่ไว้ดูนะครับอันนี้เราไม่ได้รีเควสหรอกกับทางโครงการให้บัตร Starbucks มาก็นี่ก็จะเป็นตัวใบจองใบจะซื้อจะขายต่างๆที่เขาให้มาเนาะอันนี้เราก็เก็บไว้ซึ่งการผ่อนดาวของเราครับเขาอาจจะมีแอปของเขาแล้วก็เหมือนทางเซลล์ก็ให้โหลดแอปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราสามารถสแกนจ่ายผ่านแอปนั้นได้เลยนะครับก็คือจะเป็นการผ่อนตรงกับโครงการเลยนะครับแล้วก็จะมีคำถามที่ว่าที่พีทถามเซลล์ไปเนาะก็คือเราสามารถผ่อนมากกว่าที่เขาระบุได้ไหมก็คือผ่อนได้ทีนี้มันก็จะไปหักลบก็คือเงินดาวเงินผ่อนดาวของเราก็จะเพิ่มมากขึ้นเวลาไปโอนนะครับเวลาไปกู้ธนาคารอะไรอย่างเงี้ยยอดมันก็จะลดลงใช่เราคำนวณจากตะกี้คำนวณเดือนละ 8,000 ใช่ปะเราก็อาจจะเพิ่มไป10,000อะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้กู้ได้ง่ายขึ้นกู้ได้น้อยลงแล้วก็ดอกเบี้ยน้อยด้วยถูกต้องเนี้ยสำคัญมากเพราะดอกเบี้ยบ้านนี้ก็หนักหน่วงอยู่มันเนาะดอกเบี้ยบ้านเป็นดอกเบี้ยบ้านใช่ นี่เขามีประสบการณ์ในการซื้อใช่ไหมมีครับไม่เท่าตัวใช่บางเผลอๆคือมากกว่าตัวราคาของโครงการด้วยใช่อันนี้ก็จะเป็นการช่วยเรื่องการผ่อนกับธนาคารได้อีกทีหนึ่งนะครับในช่วงต่อไปครับเดี๋ยวพี่จะพูดถึงเรื่อง layout ว่าทำไมถึงเลือก layout นี้ช่วงต่อมานะครับพี่ก็จะมาเล่าเกี่ยวกับ layout ห้องให้ฟังนะครับว่าจาก23มันก็จริงๆ23ก็โอเคแหละแต่29น่าสนใจกว่าเพราะอย่างที่บอกตอนแรกลังเลเหมือนกันระหว่างไซส์23กับไซส์29 layout คือแอบต่างกันเลยแหละแต่ก็ใจหนึ่งชอบ29อยู่แล้วแต่ราคาตอนนั้นไม่ได้แต่พอได้ส่วนลดมาปุ๊บก็เลยแบบเป็นการตัดสินใจได้ง่ายมากขึ้นก็ถ้าไปดู layout ห้อง29ครับจะเห็นว่าจริงๆมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น layout มาตรฐานแหละเหมือนคอนโดทั่วไปเลยก็คือเปิดเข้ามาจะเจอครัวห้องนั่งเล่นติดระเบียงห้องนอนแยกเป็นสัดส่วนห้องน้ำอยู่ในห้องนอนมันก็จะเป็นแบบแปลนประมาณเนี้ยคือคอนโดหลายๆโครงการก็จะเหมือนกันหมดแหละเราก็ชอบเลเยอร์เนี้ยเพราะว่าเราชอบพื้นที่นั่งเล่นติดระเบียงหนึ่งและเราก็ห้องนอนแยกเป็นสัดส่วนแต่ที่สำคัญเนี่ยก็คือถ้าดูในแปลนดูในภาพเนาะก็คือห้องนอนเนี่ยก็จะกั้นด้วยกระจกบานสไลด์แน่นอนว่ามันก็ทำให้ห้องโปร่งโล่งมากขึ้นห้องสว่างมากขึ้นในความคิดของตัวเองนะแอบรู้สึกว่ามันเป็นแบบดีกว่าห้องที่เป็นแบบปิดทึบแล้วก็ใช่ปิดทึบแบบผนังทึบปิดม่านเอาแล้วก็สมมติเราต้องการแสงเราเปิดม่านนะใช่ใช่ใช่เพราะจริงๆแล้วด้วยคอนโดเราอยู่คนเดียวอยู่แล้วเราไม่ได้อยู่กับใครไม่ได้เหมือนเป็นบ้านใครจะมารบกวนเรามากขนาดนั้นนะใช่ใช่ใช่เราก็อยู่ในห้องอยู่แล้วแล้วก็แบบทำได้ความโปร่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นประตูบานสไลด์3 ตอนก็คือมันเปิดกว้างได้มากแล้วก็อย่างที่บอกมีระเบียงอยู่ในห้องนั่งเล่นเนาะแล้วก็มีพื้นที่กินข้าวมีพื้นที่ทำครัวซึ่งเลเยอร์เนี้ยมันไม่ได้เป็นครัวปิดแต่เราก็คิดว่าเราก็ไม่ได้ทำอาหารอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราสามารถกั้นห้องครัวแยกเพิ่มเติมได้อะไรอย่างเงี้ยอีกอันนึงก็คือที่ชอบก็คือไอตัวห้องนอนนะครับในส่วนของโซนห้องนอนมันก็จะมีพื้นที่ทำงานติดกับหน้าต่างด้วยอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ชอบแล้วพี่ก็จะขึ้นภาพไว้ให้เนาะก็จะมีโต๊ะทำงานติดกับกระจกอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราก็อาจจะทำงานเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเล่นเกมหรือว่าอะไรต่างๆแล้วอันนี้เป็นเหมือนเป็นแบบความชอบส่วนตัวเราแบบชอบให้มันแสงสว่างเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็จะเป็นภาพรวมของห้องที่เราชอบแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือทางคอนโดเนี่ยก็จะแถมเฟอร์นิเจอร์ครบแล้วก็จะมีบลูทูธซาวด์ซิสเต็มก็ดิจิตอลดอร์ล็อกนะครับเครื่องกรองน้ำแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือส่วนลด 300,000 บาท อันนี้เป็นที่ชอบอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่พีทมาเล่าสู่กันฟังนะครับในการจองคอนโดการทำสัญญาต่างๆซึ่งคอนโดพรีเซลเนี่ยก็จะมีขั้นตอนประมาณนี้แหละจองก่อนแล้วก็ทำสัญญาภายใน7 วัน10 วันหรือบางโครงการก็15 วันนะครับแล้วแต่ทางเซลก็ระบุรายละเอียดมาเนาะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็เป็นเรื่องที่การตัดสินใจในการเลือกซื้อคอนโดแล้วก็ทำเลด้วยนะครับหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะคิดประมาณนี้ก่อนก็ได้ว่าทำไมเราถึงอยากซื้อคอนโดนะ
ทำไมถึงเลือกทำเลนี้อาจจะใกล้ทำงานหรือว่าเดินทางสะดวกอะไรแล้วแต่แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือลองสำรวจดูลองแบบหารเฉลี่ยรายเดือนที่เราต้องผ่อนดาวดูครับว่าการเงินเราโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยครับถ้ายังไม่โอเคเราก็อาจจะเก็บออมเก็บเงินก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดูหลายๆโครงการเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็จะมีโครงการขึ้นมาเยอะมากขึ้นมีโปรโมชั่นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับใครที่จองคอนโดไปแล้วเนี่ยอาจจะมีเรื่องเล่าที่อยากจะสอบถามก็สามารถพิมพ์มาสอบถามได้นะครับหรือว่าใครที่ยังไม่ได้จองก็ตามหรือว่าคอนโดไว้อยู่เลือกทำเลอยู่เนี่ยอยากสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถพิมพ์มาสอบถามกับทางทีมคอนโดนิวได้เช่นกันนะครับทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวอย่างที่พีทบอกเนาะส่วนครั้งหน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับส่วนสุดท้ายนี้พีทก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ต้องไปแล้วสวัสดีครับ